สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับท่านผู้ชมครับจุดนี้นะครับก็คือ Plaza de Armas นะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนี้นะครับสมัยก่อนก็เคยเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองหลวงของอาณาจักรอินคาเหมือนกันนะครับหลังจากที่สเปนมาบุกยึดแล้วก็เผาทำลายเมืองนี้นะครับก็ก้อนหินของบรรดาวิหารของบรรดาโบสถ์ทั้งหลายของชาวอินคานะครับก็ถูกเผาถูกทำลายทิ้งเอามาสร้างเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์อย่างที่เห็นในรูปนี้นี่แหละครับสุดนี้เป็นศูนย์รวมของบรรดานักท่องเที่ยวเลยนักท่องเที่ยวร้อยทั้งร้อยที่มาถึงคุสโกนะครับก็จะต้องมากันตรงนี้เป็นที่แรกนะครับบรรดาทั้งภัตตาคารร้านขายของที่ระลึกอะไรทั้งหลายแหละ ATM มีหมดเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ต้องกลัวจะอดตายครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าเพราะเป็นจุดศูนย์รวมราคามันก็ต้องแพงตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมจุดนี้นะครับเราใช้เป็นจุดเริ่มของทัวร์เดินชมเมืองคุสโกอันมีชื่อเสียงตาม Lonely Planet นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะครับลงไปแล้วก็จะย้อนกลับขึ้นมาทางนี้ใหม่นะครับเดินลงไปก่อนแล้วก็จะเดินย้อนกลับมาทางนี้ใหม่บนถนนเส้นอื่นนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่าท่านผู้ชมไปกันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่ามาคุสโกรอบนี้เน้นเที่ยวชิลๆชมสถานที่ต่างๆในเมืองนี้ในวันนี้ก็เลยกะไปเก็บสถานที่ที่ยังไม่ได้ไปเมื่อครั้งก่อนนะครับซึ่งในวันนี้ก็ยังคงจะเริ่มต้นจาก Plaza de Armas จุดศูนย์กลางของเมืองนี้เช่นเคยถ้าหากว่าเทียบกับเมืองท่องเที่ยวบ้านเราอย่างเชียงใหม่ก็คงไม่ต่างอะไรไปกับขวงประตูท่าแพหรือถ้าหากว่าเทียบกับกรุงเทพ Plaza de Armas ก็เทียบเท่ากับสนามหลวงนั่นแหละครับ ในวันนี้ผมจะใช้2ขาคู่ใจเป็นพาหนะชมเมืองทำไมล่ะครับก็ผมงกไม่อยากจะจ่ายค่ารถนั่นแหละครับก็เลยใช้2ขาในหลักประหยัดดีจากแผนที่ที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเดินลงมาทางใต้ผ่านจัตุรัสซานฟรานซิสโกและตลาดกลางเมืองชื่อซานเปโดรนะครับก่อนจะเดินย้อนกลับมาทางเหนือกลับมายังบริเวณพลาซ่าเดออาร์มาสอีกครั้งหนึ่งและเดินไต่เนินเขาไปทางเหนือเรื่อยๆชมบรรยากาศสไตล์อาณานิคมผสมกับความเป็นอินคาจนกระทั่งถึงยังประตูทางเข้าป้อมปราการโบราณของชาวอินคาซึ่งมีชื่อว่าซักเซฮัวแมนซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีชื่อเสียงสุดในเมืองคุสโกแห่งนี้นี่เองครับเส้นทางที่เห็นตรงนี้นั้นผมอ้างอิงมาจากหนังสือนำเที่ยว Lonely Planet ประเทศเปรูซึ่งเขาก็แนะนำว่าจะผ่านสถานที่ต่างๆค่อนข้างจะครบถ้วนตั้งแต่พิพิธภัณฑ์อาคารสถานที่สวยๆยันไปถึงถนนปูหินสไตล์โคโลเนียลซึ่งจะทำให้เราได้ดื่มด่ำกับทุกบรรยากาศที่นครคุสโกแห่งนี้มีให้ชมในวันนี้นะครับนับว่าอากาศค่อนข้างจะเป็นใจเสียทีเดียวฟ้าเป็นฟ้าทำให้การเดินชมเมืองนั้นเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากเลยนะครับแต่การมาเดินชมคุสโกแบบนี้มีข้อควรระวังสักเล็กน้อยนั่นก็คือคุสโกนั้นนะครับอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากถึง 3,300 เมตรหากใครที่ไม่ได้อยู่บนที่สูงมานานๆแบบผมแล้วมาถึงคุสโกโดยบินมาจากระดับน้ำทะเลอาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปรับร่างกายให้กับความสูงขนาดนี้นั่นเองมิฉะนั้นอาการแพ้ความสูงอาจจะเล่นงานเอาได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับเอาละครับตอนนี้เรามาหยุดกันที่ตลาดซานเปโดรแล้วเราลองไปดูกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าตลาดแห่งนี้จะเหมือนตลาดบ้านเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับหลังจากเดินมาได้สักพักนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดซานเปโดรนะครับหรือว่าเมืองกาโดเซ็นทรัลเดอซานเปโดรนะครับก็ที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็นพวกร้านขายน้ำทั้งหลายแหละเต็มเลยนะครับมีขายหมดทั้งแบบพวกน้ำปั่นนู่นนี่น้ำส้มน้ำมะละกอน้ำกล้วยน้ำนู่นน้ำนี่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับส้มโอก็ยังมีเลยนะครับท่านผู้ชมผมสั่งน้ำกล้วยผสมนมนะครับอยากรู้ว่ารสชาติแบบบ้านๆตลาดจะเป็นยังไงนะครับก็หลังจากที่กินตามร้านมาเยอะแล้ววันนี้ขอลองกินแบบบ้านๆบ้างนะครับเยอะก็เนี่ยครับเขากำลังทำอยู่นะครับ4 โซเองนะครับถูกดี gracias อันนี้นะครับน้ำกล้วยปั่นของผมนะครับเดี๋ยวชิมดูก่อนรสชาติเป็นยังไงกลมกล่อมอีกแบบหนึ่งเลยนะครับอาจจะไม่สู้ที่ร้านแต่ผมว่าก็โอเคเลยอะครับกลมกล่อมมากเยี่ยม Ya, gracias. De uno es de 5, ¿no? เนี่ยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในตลาดเมื่อกี้เราดื่มน้ำนะครับคราวนี้เรามากินข้าวนะครับก็
ผมเลือกร้านที่คนท้องถิ่นเยอะสุดก็คิดว่าน่าจะอร่อยสุดนะครับ ก็ผมสั่งโลโบซอตาโดจานโปรดนะครับกับไข่ขาย4โซครึ่งเท่านั้นเองนะครับถูกฟรีเหมือนกันนะครับ เทียบกับข้างนอกซึ่งขายเป็น10โซครึ่งนะครับผมว่าถูกมากเลยนะครับคนนั่งกินกันเยอะผมว่าน่าจะการันตีคุณภาพท่านผู้ชมเดี๋ยวรออีกสักนิดหนึ่งคิดว่าน่าจะได้กินนะครับมากันอีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้ในบรรยากาศตลาดนะครับโลโมซอตาโดอาหารที่ผมชอบที่สุดอย่างหนึ่งในเปรูเลยนะครับแบบบ้านๆรสชาติอร่อยได้เลยครับท่านผู้ชม Un favor gigante, preciosa, solicito, amor. กินไปแล้วนิดนึงนะครับ Tomen asiento, mi amor. ¿Qué preparo? Es un mixto y una gaseosa. รูปดูชาวบ้านยังถูกปากผมที่สุดนะครับผมว่าเยี่ยมขอโทษทีนะครับที่ในจานผมกินไปแล้วมันอร่อยมันห้ามใจไม่ไหวครับกินกับอินคาโคล่านี่ Me has เยี่ยม sabido. มากครับท่านผู้ชมเยี่ยม Bien. มีความสุขจริงวันนี้ถูกดีด้วยนี่ ¿Qué preparo, papá? หลังจากเติมพลังมื้อเที่ยงที่ตลาดจนท้องอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะเดินชมเมืองกันต่อ ด้วยท้องที่อิ่มแล้วตอนนี้เราก็มีแรงพอที่จะเดินขึ้นเนินทางเหนือของเมืองไปยังซักเซฮัวแมนแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าคอนเซปต์คือความงกเราไม่อยากนั่งแท็กซี่ขึ้นไปซึ่งจะเสียเงินแพงหลายโซก็เลยเดินขึ้นไปเนี่ยแหละครับฟรีและทีนี้ค่าเข้าชมซักเซฮัวแมนก็รวมอยู่ในตั๋วโบเลโตทัวริสติโกที่ผมได้ซื้อไปเมื่อครั้งก่อนด้วยเดี๋ยวเราเดินไปชมซักเซฮัวแมนกันเลยนะครับหลังจากเดินขึ้นมาจากตัวเมืองนะครับจากเส้นทางที่เราใช้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับก็เดินขึ้นเขาสักประมาณ20นาทีนะครับก็จะมาถึงจุดนี้ที่เรียกว่าแซ็กซาฮัวแมนนะครับหรือภาษาอังกฤษจะชอบเรียกเล่นว่าเซ็กซี่วูแมนนะครับจุดเนี้ยเคยเป็นป้อมปราการเก่าของชาวอินคาที่เอาไว้ปกป้องเมืองคุสโกนะครับแล้วก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ว่ามีผู้สืบเชื้อสายอินคาคนหนึ่งทำสงครามเพื่อปกป้องคุสโกจากการลุกรานของสเปนนะครับและทีนี้เกือบจะชนะด้วยการป้องกันจากจุดนี้นี่แหละครับดูงานหินสิครับเป็นงานหินที่สุดยอดเช่นเคยนะครับกับชาวอินคาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาสร้างอย่างนี้ได้ยังไงแต่เขาสุดยอดจริงๆนะครับปัจจุบันก็เป็นจุดท่องเที่ยวยอดฮิตที่สามารถเดินมาได้จากคุสโกหรือนั่งแท็กซี่มาได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไหวเดินดีกว่าครับแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนการขึ้นเขาเบื่อแล้วอยากนั่งแท็กซี่ก็ไม่มีใครว่างครับท่านผู้ชมแต่ผมเหนื่อย แต่ว่าการปีนขึ้นโบราณสถานของชาวอินคาผมว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตดีนะครับกว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้เล่นเอาขาลากเลยนะครับแล้วยิ่งคุสโกสูง 3,300 เมตรจากน้ำทะเลแบบนี้ด้วยแล้วความเหนื่อยยิ่งเป็นเท่าทวีคูณมากกว่าที่เราเดินจากระดับน้ำทะเลเสียด้วยซ้ำไปนะครับแต่วิวที่เห็นตรงนี้นับว่าสวยงามคุ้มค่าและการหินของชาวอินคาก็ยังคงเป็นอะไรที่น่าทึ่งแล้วก็โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยทีเดียวนะครับว่าเขาสามารถที่จะใช้หินสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากจริงๆขากลับนะครับเราก็ยังคงเดินลงไปยังเมืองคุสโกเช่นเดิมวิวตอนลงนั้นก็โอ้โหสวยงามอย่าบอกใครเชียวนะครับเสร็จสิ้นวันนี้แล้วเราก็จะไปทานข้าวเย็นกันนะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายหลังจากที่เราเดินขึ้นมาเหนื่อยๆวันนี้นะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเรามากันที่ร้านตรูฮิโยนะครับก็สภาพร้านนี่เป็นแบบบ้านๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอาหารก็รสชาติแบบท้องถิ่นดีเหมือนกันจานนี้จะเป็นชื่อว่าปาโต้คอนอาโรสนะครับก็คือข้าวกับเป็ดซึ่งข้าวเนี่ยรสชาติเหมือนข้าวผัดบ้านเรามากเลยนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากถ้าใครที่คิดถึงอาหารไทยกินอันนี้รับรองว่าติดใจแน่นอนเลยครับจานก็ใหญ่ด้วยแล้วด้วยความที่ว่าร้านนี้อยู่ค่อนข้างห่างออกมาจากศูนย์กลางของเมืองทำให้ราคาถูกกว่าร้านตรงพลาซ่าเดออามาสเยอะเป็นกองเลยนะครับขออภัยที่ผมกินไปบ้างแล้วลืมไปว่าต้องถ่ายแต่ก็นะครับรสชาติดีมากเลยนะครับซึ่งก็ไม่แพงเลยอยากให้แนะนำให้ลองชิมกันนะผมรู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่เปรูนี่กระเป๋าฉีกเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องการกินเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าท่านผู้ชมคนไทยที่ได้มามีโอกาสเที่ยวเปรูเนี่ยถ้าได้มาชิมอาหารที่นี่แล้วคงต้องติดใจร้องว้าวแน่ๆเลยครับท่านผู้ชมมันเยี่ยมต้องยกนิ้วให้ครับเมื่อวานนี้เหมือนจะมีเรื่องกินมากพอๆกับเรื่องเดินชมเมืองเลยทีเดียวนะครับเอาละครับแต่วันนี้เรายังคงมีจุดหมายหนึ่งที่เรายังไม่ได้ชมในทริปเดินชมเมืองเมื่อวานนี้ซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเก็บตกในวันนี้นะครับในวันนี้เราก็ยังคงเริ่มต้นจากพลาซ่าเดออามาสเช่นเดิม
แต่ผมตั้งใจจะไปยังสถานที่มีชื่อว่าโคริกันชานะครับซึ่งเป็นศาสนสถานโบราณของชาวอินคาที่เขาจะมานั่งดูดวงดาวกันนะครับแล้วก็มีงานหินที่เรียกว่าหน้าทึ่งซึ่งจะเห็นหินที่ตัดเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่ค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์มากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากในวันนี้นะครับผมไม่ได้เดินตามเส้นทางชมเมืองเหมือนเมื่อวานนี้แล้วแผนการในวันนี้ก็เลยค่อนข้างจะชิลๆนะครับหลังจากที่ชมบริเวณโคริกันชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปหาอะไรทานสักหน่อยดีกว่าซึ่งจะหนีไม่พ้นที่ไหนล่ะครับนอกจากตลาดซานเปโดรเจ้าเก่าที่ผมไปทานข้าวเมื่อวานนั่นเองวันนี้เลยกะว่าเดี๋ยวไปรอเมนูใหม่สักหน่อยก็คงจะไม่เลวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะไปรอเมนูอะไรที่ตลาดเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับสุดท้ายเราก็กลับมาตายรังเหมือนเดิมนะครับในวันนี้กับตลาดซานเปโดรพวกผมเห็นว่าเป็นที่น่าจะได้ลองอาหารท้องถิ่นในราคาถูกแสนถูกนะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่3ผมอยากจะวันที่2ของผมในคุสโกผมอยากจะถนอมขาเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเดินเทรคขึ้นมาซูบิชูกันแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยว่าจะเดินชิลๆเที่ยวเล่นในเมืองถ่ายรูปในเมืองแค่นี้ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมผมหิวแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมว่าจะลองเซวิเช่ก็เนี่ยนะครับก็วันนี้จะลองกินเมนูหนึ่งที่เห็นพี่คนข้างๆเนี่ยเขากินนะครับเรียกว่าเฟโฮคอนบิสเต็กนะครับก็ท่าทางน่าสนใจดี8โซจะแปลได้เลยเพราะเป็นเนื้อนะครับแต่ว่าคือท่าทางน่าอร่อยนะครับเนี่ยนะครับก็เฟโฮคอนบิสเต็กของเรานะครับก็ดูจากหน้าตาแล้วก็โอเคแถมได้มาเยอะด้วยเดี๋ยวลองชิมตัวซอสกันดูนิดสักนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะดูได้ไม่เปรี้ยวอร่อยใช้ได้เลยนะครับไม่เปรี้ยวอย่างที่ผมคิดมันจอกเค็มๆนิดนึงทั้งที่มีแต่มีถั่วด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบถั่วก็รสชาติน่าสนใจมากเลยครับเยี่ยมผมว่าปกติถั่วรสชาติก็ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอมีซอสรสชาติอย่างนี้เข้ามาด้วยใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมหน้าตาผมไม่ได้ยี้หรือขยะแขยงเลยนะครับไม่ตายเถอะน้ำหนักขึ้นแน่ๆไม่น่ามาเป็นเลยท่านผู้ชมเสียเงินไปค่าอาหารเยอะเหลือเกินครับแต่ผมก็ยินดีจ่ายครับยินดีก็จริงๆสาเหตุหลักของผมนะครับวันนี้ที่ผมมาคุสโก้ก็เดินเล่นเรื่อยๆไม่มีอะไรฆ่าเวลาไปเพราะต้องออมแรงเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเริ่มเทรค5วันขึ้นมาชูพิชูแล้วนะครับซึ่งเทรคนี้ชื่อว่า South Country Trek นะครับก็เป็นหนึ่งในเทรคชื่อดังเหมือนกันซึ่งนิตยสาร National Geographic ก็ยกให้เป็นหนึ่งใน25ทริปที่ดีที่สุดนะครับก็ผมเลือกกับเจ้านี้นะครับชื่อว่า Extreme Turbulencia นะครับซึ่งก็ตัวออฟฟิศก็อยู่ไม่ไกลจาก Plaza de Armas เท่าไหร่นักนะครับจากสภาพร้านโง่เฮงน่าจะไว้ใจได้เหมือนกันนะครับผมว่าก็โอเคเลยราคาที่ผมจองไว้5วันก็$400รวมทุกอย่างแล้วทั้งค่าเข้าชมมาชูพิชูค่าขึ้นไวน่าชูแล้วก็คอยกับมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับเราจะออกกันตี 5:30พรุ่งนี้แล้วที่ผมต้องมานี่ตอนนี้ก็เพราะว่าเขาจะมีติวเข้มกันก่อนนะครับคืนหนึ่งเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะไปกันจริงๆวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะโหดเหมือนกันเดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาเริ่มแล้วตอนนี้เขาบอกเขากำลังรอคนมานะครับก็เราถึงจะได้เริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้เป็นละครับมาชูพิชูนี่แหละที่ผมรอคอยก่อนจะพบกับศึกหนักพรุ่งนี้เราก็ต้องเตรียมตัวกันก่อนจริงไหมครับแต่หลังจากที่เราเตรียมตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องเติมพลังด้วยของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือคุยหรือหนูตะเภาย่างนั่นเองซึ่งเขาว่าเป็นเมนูที่ต้องมาทานให้ได้นะครับเมื่อมาถึงเปรูรสชาติของหนูเป็นยังไงผมคิดว่าเหมือนไก่ย่างครับแต่ว่าพอกินไปกินมาแล้วเห็นกรงเล็บของหนูโผล่มารู้สึกแบบก็ไม่ค่อยอยากจะกินต่อเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติผมบอกเลยนะครับว่าเหมือนไก่ย่างร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เพื่อนผมแนะนำมาก็เลยลองไปกินดูสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับการเดินทางขึ้นมาชูพิชูของผมโดยการเทรค5วัน South Country Trek จะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญทุกท่านติดตามชมต่อในตอนต่อไปได้เลยนะครับตอนนี้ก็เวลาตี5:20นะครับก็เมื่อกี้ทางบริษัทเขาก็มารับเราที่โรงแรมตอนนี้เราจะไปถึงจุดแรกของการเทรควันนี้นะครับขึ้นเขาลงเขาหลายตลบหลายลูกเหนื่อยถึงเวลาที่เราต้องอำลาสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ